เรื่องราวของนิ่งซูซีนักศึกษาสาวที่ทะลุมิติเข้าไปในนิยายกลายเป็นตัวร้ายที่ต้องตายตั้งแต่ต้นเรื่องนางเอกตัวจริงของเรื่องนี้ทำให้เธอพยายามทำทุกวิธีเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอดเปลี่ยนชะตาชีวิตด้วยตัวของเธอเองซึ่งจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ชีวิตของเธอพบเจอกับหายนะก็คือสมรสพระราชทานกับองค์ชายสามเธอจึงหลีกเลี่ยงที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้นจึงถอนมั่นกับเขาและกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดของตนเองจากนั้นวันๆเธอก็ใช้ชีวิตสุขสบายอย่างเต็มที่จนกระทั่ง3 ปีต่อมาเมื่อใกล้ถึงเวลาที่องค์ชาย3และองค์รัชทายาทจะเลือกคู่ครองอีกครั้งซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตจะพลิกผันและเพื่อไม่ให้เหตุการณ์อันเลวร้ายเกิดขึ้นกับชีวิตของเธออีกเธอจึงเลือกที่จะเดินเกมในครั้งนี้ก่อนนางเอกจึงตัดสินใจกลับเมืองหลวงอีกครั้งแต่ระหว่างนั่งรถม้ากลับเธอเมารถอย่างหนักจึงแวะสูดอากาศล้างหน้าล้างตาริมลำธารใกล้ๆก่อนทำให้บังเอิญเห็นองครักษ์หวายหลิวองครักษ์ประจำตัวรัชทายาทโยนห่อผ้าเปื้อนเลือดห่อหนึ่งทิ้งลงลำธารจึงเข้าใจไปว่าห่อผ้านั้นคือศพคนและรู้สึกหวั่นใจขึ้นมาว่าจะถูกเก็บด้วยเพราะเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็นแต่พวกเขากลับไม่สนใจเธอก่อนจะเดินจากไปเช้าวันต่อมาเมื่อนางเอกเดินทางมาถึงเมืองหลวงเธอก็เลือกไปขอพรที่วัดขอให้ชีวิตต่อจากนี้ไปของตนเองพบเจอแต่สิ่งดีๆโชคดีและอายุยืนยาวทำให้เธอได้เจอกับคุณหนูหลินนางเอกของนิยายในเรื่องนี้เข้าแต่ความจริงแล้วนั้นนิสัยใจคอของนางนั้นทั้งขี้อิจฉาและริษยานางเอกสุดๆเมื่อทั้งสองคนเจอหน้ากันจึงปะทะคารมกันแบบไม่มีใครยอมใครไม่พอสาวใช้คุณหนูหลินยังทำตัวหยาบคายต่อว่านางเอกเป็นหญิงอสรพิษอีกเธอจึงให้สาวใช้ของตนตบหน้าสั่งสอนสาวใช้ของคุณหนูหลินเพื่อเป็นการสั่งสอนที่ไม่มีมารยาทกับคุณหนูลูกแม่ทัพใหญ่ไปทันทีทำให้องครักษ์รัชทายาทเซียวซิงเฮิงพระเอกตัวจริงของเรื่องนี้ที่แวะมาหาอาจารย์ของเขาตั้งแต่เช้าตรู่เห็นสาวๆกำลังปะทะคารมกันอย่างดุเดือดจึงให้หวายหลิวเข้าไปห้ามทั้งสองฝ่ายเอาไว้เพราะไม่อยากให้ก่อความวุ่นวายที่วัดและเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดข่าวลือไม่ดีขึ้นทำให้ทุกอย่างจึงคลี่คลายไปได้คุณหนูหลินจึงรู้สึกเสียหน้ามากที่ต้องก้มหัวขอโทษนางเอกเพราะฐานะต่ำต้อยกว่าวันต่อมามีหนังสือเทียบเชิญส่งมาให้นางเอกไปร่วมงานสังสรรค์มากมายแต่เธอก็เบื่อหน่ายที่จะไปพบเจอผู้คนแต่เพราะตั้งแต่กลับมาเธอไม่ยอมออกไปไหนเลยจึงมีข่าวลือไม่ดีเกิดขึ้นว่าวันๆเธอนั้นเอาแต่ติดตามองค์ชายสามเพราะหลงรักเขาจนถอนตัวไม่ขึ้นไม่พอพ่อของเธอก็ถูกคนดูถูกว่าใช้อำนาจบารมีในการเลือกหาคู่ครองให้ลูกสาวของตนทำให้เธอไม่พอใจจึงตัดสินใจเข้าร่วมงานสังสรรค์ขององค์หญิง4น้องสาวขององค์ชาย3เพื่อประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเธอไม่ได้สนใจเขาตามข่าวลือซึ่งงานนี้คุณหนูหลินก็ได้เข้าร่วมด้วยแถมยังโชว์ฝีมือการเล่นพิณเพื่อเอาใจองค์หญิง4เพราะหวังจับพี่ชายของเธอไม่พอยังท้าแข่งกับนางเอกอีกองค์หญิง4ที่ไม่ชอบหน้านางเอกอยู่แล้วได้ทีจึงพูดดูถูกว่าคนเสียแม่ไปตั้งแต่เด็กอย่างเธอจะมีฝีมืออะไรทำให้นางเอกรู้สึกไม่พอใจจึงรับคำท้าคุณหนูหลินทั้งสองคนจึงเล่นพิณแข่งกันทำให้ทุกคนต่างอึ้งในฝีมือนางเอกที่เล่นพิณได้ไพเราะอย่างคาดไม่ถึงทุกคนจึงต่างประทับใจจนคุณหนูหลินกดดันเล่นจนสายพิณขาดบาดมือตัวเองทำให้องค์ชาย3ที่ผ่านมาต้องรีบเข้ามาดูและต่อว่านางเอกว่าโอ้อวดตนเธอจึงแกล้งทำเป็นไม่รู้จักเขาต่อหน้าทุกคนทั้งยังทำตัวห่างเหินไม่ได้สนใจเขาด้วยเพื่อแก้ข่าวลือก่อนหน้านี้ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเขาตกตอนเย็นนางเอกยังเดินเที่ยวเล่นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเดินหลงผ่านไปที่เรือนหลังสวนแห่งหนึ่งซึ่งพระเอกใช้เป็นสถานที่กักขังตัวเองเวลาคลุ้มคลั่งเมื่ออาการถูกพิษในร่างกายกำเริบเมื่อเขาเห็นเธอจึงดึงเธอเข้ามาเพื่อดูดเลือดทันทีจนเธอเป็นลมหมดสติไปทำให้พระเอกได้สติกลับคืนมาและคิดว่าตัวเองลงมือหนักจนนางเอกเสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่าจึงค่อยๆโน้มตัวลงเข้าไปใกล้ๆเพื่อฟังเสียงลมหายใจของเธอเมื่อรู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่จึงรู้สึกดีใจมากจึงพาตัวเธอกลับไปพักที่ห้องรับรองและช่วยทายาที่แผลรอยกัดบริเวณคอของเธอให้คอยอยู่ดูแลเธอทั้งคืนเมื่อถึงรุ่งเช้าเขาก็จากไปพร้อมบอกให้หวายหลิวส่งตัวเธอกลับบ้านแทนเขาด้วยก่อนจะออกไปวันต่อมาพระเอกส่งทองกล่องใหญ่มาให้นางเอกถึงที่บ้านเพื่อขอบคุณที่ช่วยเขาในครั้งก่อนและขอนัดเจอเธอที่สวนหลังวังเพื่อเป็นการขอโทษที่ทำตัวหยาบคายใส่ด้วยแม้ตอนแรกนางเอกอยากปฏิเสธแต่สุดท้ายเธอก็เลือกที่จะเผชิญหน้ากับเขาพระเอกจึงใช้โอกาสนี้เล่าอาการป่วยของเขาให้เธอฟังหากมันกำเริบขึ้นมาเมื่อใดเขาก็มักจะคลุ้มคลั่งไม่ทำร้ายตนเองก็คนอื่นแต่เหตุการณ์วันก่อนเธอกลับเป็นคนที่สามารถช่วยให้เขาสงบจิตใจได้จึงขอร้องให้มาช่วยรักษาโรคนี้ให้
ขอเพียงแค่มาอยู่ใกล้ๆข้างกายเขาในทุกๆ5 วันก็พอทำให้นางเอกทั้งตกใจและตื่นเต้นเพราะคิดว่าบทของตัวเองได้เปลี่ยนไปแล้วและได้เลื่อนเป็นนางเอกแน่ๆเพราะพระเอกเกิดมาชีวิตไม่เคยเข้าใกล้ผู้หญิงคนไหนเลยแต่เมื่ออยู่ใกล้เธอเขากลับจิตใจสงบแต่เธอก็ต้องฝันสลายเมื่อถามถึงภารกิจที่เขาต้องทำแต่เขากลับไม่มีอะไรสักอย่างที่เหมือนบทของพระเอกแต่ก็ไม่ได้รังเกียจที่จะไม่ช่วยแต่เพราะเธอเป็นถึงจิ้นจูบุตรสาวคนเดียวของแม่ทัพหนิงอ๋องการเที่ยวไปเที่ยวมาหาสู่เขาบ่อยๆอาจทำให้คนภายนอกมองไม่ดีและเกิดภัยตามมาได้พระเอกจึงยื่นข้อเสนอให้ว่าเธอต้องการให้เขาทำอะไรนางเอกจึงขอให้เขาปกป้องตระกูลของเธอโดยอ้างว่าเมื่อ3 ปีก่อนเพราะความวัยเยาว์และไร้เดียงสาของเธอทำให้พ่อของเธอและตระกูลต้องเดือดร้อนเกือบเดิมพันทั้งชีวิตกับองค์ชาย3จึงอยากให้เขาช่วยปกป้องพ่อและตระกูลของเธอด้วยเพื่อให้ทุกคนมีชีวิตที่สงบสุขทำให้พระเอกประทับใจในความฉลาดของเธอมากอีกทั้งเธอยังไม่มีอาการตื่นตระหนกกับเหตุการณ์เมื่อครั้งก่อนที่ถูกเขากัดคอด้วยจึงตกลงรับปากนับจากนั้นเป็นต้นมานางเอกก็คอยไปอยู่เป็นเพื่อนอ่านหนังสือกับพระเอกที่สวนหลังวังตลอดวันแล้ววันเล่าผ่านไปเรื่อยๆจนทั้งสองคนสนิทสนมกันขึ้นเรื่อยๆต่อมานางเอกถูกสนมซุยเรียกตัวเข้าวังเพราะข่าวลือว่าเธอทำตัวโดดเด่นในงานเลี้ยงขององค์หญิงซีซึ่งเป็นหลานสาวของนางจึงอยากจะพบหน้าพูดคุยด้วยสักหน่อยทำให้นางเอกรู้สึกเซ็งเพราะกลัวจะต้องเจอกับเรื่องวุ่นวายเขาแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เมื่อไปถึงตำหนักของสนมซุยทันทีที่ได้เห็นหน้าของนางความทรงจำในอดีตของเจ้าของร่างเดิมก็ผุดขึ้นมาในหัวทันทีว่านางนี่แหละคือคนที่มีส่วนทำให้เจ้าของร่างเดิมเสียชีวิตนางเอกจึงวางตัวเว้นระยะห่างเอาไว้ก่อนทันทีเพราะไม่ไว้วางใจซึ่งสนมซุยนั้นอยากให้องค์ชาย3เกี่ยวดองกับนางเอกเพราะฐานะของเธอเพื่อจะใช้ส่งเสริมอำนาจให้กับเขาระหว่างพูดคุยกันสนมซุยก็ให้องค์หญิงซีช่วยนำน้ำชามาให้นางเอกดื่มทำให้เธอรู้สึกระแวงแต่ก็คิดว่านางคงไม่กล้าลงมือวันนี้แน่แต่เมื่อดื่มเข้าไปก็พบว่าชามีความผิดปกติคงเป็นฝีมือขององค์หญิงสี่ที่ไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วจึงแกล้งไม่สบายและขอตัวกลับก่อนทำให้สนมซุยไม่พอใจองค์หญิงสี่มากที่ทำให้นางเอกไหวตัวทันแผนการของนางล่มเพราะตั้งใจจะนัดนางเอกกับองค์ชาย3ให้มาเจอกันจึงสั่งกักบริเวณนางทันทีเมื่อนางเอกออกมาจากตำหนักสนมซุยยาก็ออกฤทธิ์ทำให้เธอมีอาการคล้ายคนเมาโชคดีที่พระเอกเดินผ่านมาเจอพอดีจึงอาสาพาไปพักที่ตำหนักของเขาก่อนเพื่อให้หมอหลวงช่วยตรวจดูอาการให้ทำให้นางเอกที่โดนยากระตุ้นมาจึงกอดรัดฟัดเหวี่ยงเขาเต็มที่หอมแก้มซ้ายทีขวาทีไม่พอยังขโมยจูบเขาอีกด้วยเพราะเห็นเขาเป็นหนุ่มรูปงามผู้ชายในฝันของตัวเองทำให้พระเอกตกใจมากแต่ก็แอบพึงพอใจอยู่ไม่น้อยหลังจากให้หมอหลวงตรวจดูอาการของเธอก็พบว่าเธอถูกผงหอมละมุนเข้าซึ่งทำให้คนที่โดนมันเข้าไปมีอาการคล้ายเมาสุราไม่พอยังเป็นยากระตุ้นอารมณ์ด้วยแต่ไม่ได้มีผลข้างเคียงร้ายแรงอะไรมากจึงไม่มียาแก้แต่ฤทธิ์ยาจะค่อยๆหายไปเองทำให้พระเอกถูกนางเอกเอาเปรียบหลายดอกก่อนแล้วก่อนอีกจูบแล้วจูบอีกจนเขาแทบทนไม่ไหวก่อนเธอจะหมดฤทธิ์สลบไปเองวันต่อมาเมื่อนางเอกจำได้ว่าตัวเองทำอะไรลงไปก็รู้สึกอับอายขายหน้ามากจึงรีบไปฟ้องพ่อทันทีเพื่อให้ช่วยจัดการองค์หญิงสี่กับสนมซุยให้ที่กล้ารังแกเธอซึ่งพ่อก็จัดให้โดยมีพระเอกคอยช่วยเหลือหาข้อมูลหลักฐานการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยและการทุจริตติดสินบนตระกูลของพวกเขามาให้อีกแรงทำให้พวกเขาร้อนรนนั่งไม่ติดกับความผิดที่ก่อไว้นางเอกจึงรู้สึกพึงพอใจมากจากนั้นพ่อก็ให้เธอไปขอบคุณพระเอกด้วยที่ช่วยเธอในครั้งนี้ทั้งพาเธอมาส่งที่บ้านให้หมอช่วยมาตรวจรวมทั้งช่วยหาหลักฐานด้วยเธอจึงต้องแบกหน้าไปหาเขาทั้งขอบคุณและขอโทษแม้จะยังรู้สึกอายที่ก่อนหน้านี้ล่วงเกินเขาไปหลายทีแต่พระเอกก็ไม่ถือสาเพราะเธอว่าเธอถูกฤทธิ์ยาเล่นงานก่อนจะเสนอให้เธอย้ายมาเจอกันที่ตำหนักของเขาแต่นางเอกไม่กล้าเพราะกลัวคนจะนินทาเอาได้หากไปมาหาสู่กันบ่อยๆพระเอกจึงบอกว่าเขาเตรียมการเอาไว้อย่างดีแล้วทั้งจัดห้องพักไว้ให้พร้อมสรรหาสุดยอดพ่อครัวมาให้ทำอาหารให้ด้วยที่สำคัญยังจัดเตรียมรถม้าไว้คอยบริการรับส่งเธออย่างดีไม่มีใครที่จะกล้าเอาเธอไปนินทาแน่นอนเธอจึงตกลงต่อมาในวังจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองพระชนมพรรษาของฮ่องเต้ขึ้นเจ้าเมืองจากต่างแคว้นต่างเดินทางมาอวยพรไม่พอยังมีองค์หญิงมาขอพระราชทานสมรสกับเหล่าองค์ชายอีกด้วยแต่กลับดูหมิ่นพระเอกที่แม้จะเป็นถึงรัชทายาทแต่เพราะเคยเป็นตัวประกันกับแคว้นของนางมาก่อนจึงออกตัวแรงว่าไม่ขอแต่งกับเขาจนนางเอกทนฟังไม่ไหวจึงขออนุญาตฮ่องเต้ต่อว่านางเพื่อให้นางหัดส่องกระจกดูตัวเองด้วยว่าคนที่ไม่คู่ควรคือนางต่างหากทำให้พระเอกที่นั่งดูเหตุการณ์อยู่พอใจมากจึงสะกิดให้ซื่อจื่อช่วยพูดเสริมนางเอกอีกแรง
ไม่พอยังมีเจ้าเมืองอีกคนมาร่วมอวยพรและขอพระราชทานสมรสกับนางเอกอีกทำให้พ่อนางเอกไม่พอใจสุดๆส่วนพระเอกก็เก็บอาการเกือบไม่อยู่ซื่อจือจึงบอกให้เขาใจเย็นเพราะนางเอกมีฐานะสูงส่งเกินกว่าที่จะให้แต่งไปต่างบ้านต่างเมืองได้ซึ่งฮ่องเต้ก็ได้ปฏิเสธไปเช่นกันทำให้เหตุการณ์ทุกอย่างถึงกลับมาอยู่ในความสงบวันต่อมาซื่อจือเชิญนางเอกให้ไปพบเขาเป็นการส่วนตัวเพื่อเล่าเรื่องทุกอย่างของพระเอกให้เธอฟังว่าเขาถูกทอดทิ้งตั้งแต่เด็กๆเพื่อไปเป็นตัวประกันต่างแคว้นต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากถูกรังแกกลั่นแกล้งไม่พอยังถูกวางยาพิษเกือบเอาชีวิตไม่รอดแต่ก็สามารถผ่านมาได้แต่แลกกับการต้องทนทุกข์ทรมานคลุ้มคลั่งจากพิษกำเริบอยู่บ่อยครั้งจนกระทั่งได้มาเจอเธอเข้าจึงหวังว่าเธอจะเป็นคนที่ช่วยพระเอกก้าวข้ามช่วงเวลานี้ไปได้และคอยอยู่เคียงข้างเขาทำให้นางเอกรู้สึกสงสารและเห็นใจพระเอกมากเมื่อถึงเวลามาเจอกันอีกจึงซื้อขนมน้ำตาลเชื่อมมาฝากเขาด้วยเพื่อปลอบใจเพราะมันเป็นของโปรดของเขาจึงถามเธอด้วยความอ่อนโยนว่าที่ทำลงไปทั้งหมดนี้เพราะหน้าที่หรือมีใจให้เขากันแน่ทำให้นางเอกทำตัวไม่ถูกก่อนจะบอกว่าเขาเข้าข้างตัวเองเกินไปหน่อยแล้วทั้งสองคนจึงยิ้มให้กันอย่างอ่อนโยนต่อมาพระเอกได้จัดงานเลี้ยงขึ้นในตำหนักส่วนตัวในรอบหลายปีเหล่าสตรีและคุณชายที่มีชื่อเสียงรวมทั้งคนชั้นสูงต่างได้เข้าร่วมงานเลี้ยงในครั้งนี้ด้วยแต่งานนี้นางเอกถูกคนใส่ร้ายว่าได้แอบส่งสารรักหาคุณชายท่านหนึ่งจนเขาก่อความวุ่นวายไปทั่วเพราะไม่พอใจที่นางเอกปฏิเสธว่าเธอไม่เคยรู้จักเขามาก่อนและเขาไม่ใช่สเปคตนแต่โชคดีที่นางเอกฉลาดไหวพริบดีเธอจึงรู้ทันตั้งแต่มีสาวใช้คนหนึ่งเดินชนเธอตอนเดินเข้างานมาแล้วจึงได้เตรียมการเอาไว้ทั้งยังให้พระเอกช่วยจับคนร้ายให้ด้วยทำให้คุณหนูหลินคนบงการเรื่องนี้ตัวจริงกลัวว่าจะถูกสืบสาวราวเรื่องมาถึงตนจึงให้องค์ชาย3ช่วยออกหน้าให้เราจึงขอให้พระเอกอย่าทำเรื่องนี้ให้กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยเพราะบางคนก็เดินทางไกลมาจากต่างแคว้นเพราะยังไงก็พิสูจน์ได้แล้วว่านางเอกถูกใส่ร้ายจริงๆพระเอกจึงแกล้งยอมปล่อยไปก่อนแล้วค่อยจะตามสืบเอาทีหลังคุณหนูหลินกับองค์ชาย3จึงเดินหน้างอออกไปที่แผนการทำให้นางเอกเสียหน้าล้มเหลวไม่เป็นท่าจากนั้นไม่นานก็มีเสียงเอะอะโวยวายมาจากด้านนอกทุกคนจึงวิ่งออกไปดูก็พบว่าคุณหนูหลินถูกสาวใช้คนหนึ่งเดินชนจนตกสระน้ำองค์ชาย3จึงต้องลงไปช่วยทำให้ทุกคนต่างซุบซิบดินหาเรื่องของพวกเขาที่สำคัญเหตุการณ์นี้ยังถือว่าคุณหนูหลินได้แปดเปื้อนแล้วเพราะมีการแตะเนื้อต้องตัวกันอย่างเปิดเผยต่อหน้าคนมากมายในที่สาธารณะดังนั้นองค์ชาย3ต้องให้ฐานะนางแต่ไม่สามารถให้เป็นพระชายาได้เพราะแปดเปื้อนในที่แจ้งทำให้องค์ชาย3ทั้งโมโหและเสียหน้าจึงรีบอุ้มคุณหนูหลินออกไปทันทีนางเอกถึงรีบวิ่งไปขอบคุณพระเอกเพราะคิดว่าเป็นฝีมือเขาที่ช่วยเธอแก้แค้นแน่แต่เขากลับกอนเธออยู่เพราะเห็นเธอบอกกับเพื่อนนักเขียนไปว่าเธอไม่คิดแต่งงานจึงรู้สึกน้อยใจก่อนพ่อหนุ่มหน้ามนต์คนน่ารักที่นางเอกเคยช่วยเอาไว้วันก่อนจะเข้ามาทักพร้อมชวนเธอไปคุยกันข้างนอกพระเอกจึงห้ามเอาไว้อ้างว่านางเอกยังไม่แต่งงานไปคุยกันตามลำพังมันดูไม่งามดังนั้นมีอะไรก็ให้พูดต่อหน้าเขาได้เลยพ่อหนุ่มหน้ามนต์จึงขอบคุณนางเอกที่ช่วยเขาที่ตลาดวันก่อนพร้อมบอกว่าในวันเฉลิมฉลองพระชนมพรรษาของฮ่องเต้คราวก่อนเขาให้พ่อขอพระราชทานสมรสกับเธอไปแม้ว่ามันจะดูกระทันหันไปหน่อยแต่เขาได้ตกหลุมรักเธอไปแล้วตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันนางเอกจึงรีบปฏิเสธกลับไปทันทีว่าเธอยังไม่คิดเรื่องแต่งงานพ่อหนุ่มหน้ามนต์ซึ่งคือองค์ชายรองแคว้นเป่ยจึงขอเป็นเพื่อนกับเธอแทนพร้อมขอให้เธอพาเขาเที่ยวชมเมืองหลวงของแคว้นต้าลี่ก่อนที่จะเดินทางกลับด้วยเธอจึงรับปากทำให้พระเอกรู้สึกไม่พอใจจึงรีบพูดแทรกขึ้นทันทีว่าเขาเรียกรถม้ามาให้เธอแล้วทำให้เธอรู้สึกงงแต่ก็ยอมเดินออกไปแต่โดยดีเพราะคิดว่าอาการป่วยของเขาอาจกำเริบซึ่งความจริงแล้วพระเอกให้หวายหลินรอเธออยู่ด้านนอกเพื่อพาเธอแอบเข้าห้องลับทางด้านหลังฟังเขาคุยกับองค์ชายรองถึงความร่วมมือที่เขาอยากตกลงด้วยทำให้นางเอกรู้ว่าองค์ชาย3กำลังคิดก่อกบฏและเตรียมการใส่ร้ายตระกูลของเธอเพราะได้แอบส่งสายลับแฝงตัวเข้าไปในกองทัพแล้วพร้อมทั้งยังวางแผนกำจัดพระเอกเพื่อขึ้นครองราชย์อีกด้วยเธอจึงแค้นใจมากแต่เพราะองค์ชายรองแคว้นเป่ยเขาไม่ต้องการทำสงครามเพราะจะทำให้ประชาชนเดือดร้อนมีแต่ความสูญเสียจึงได้มาบอกเรื่องนี้ให้พระเอกรู้เพื่อจะได้ไหวตัวทันและหากวันใดพระเอกได้ขึ้นครองราชย์ก็ขอเป็นพันธมิตรที่ดีด้วยแลกกับให้เปิดการค้าระหว่างชายแดนเพื่อให้ประชาชนของเขาได้ทำกินอย่างสุจริตและราบรื่นซึ่งพระเอกก็ตกลงหลังจากองค์ชายรองกลับไปแล้วนางเอกก็ออกมาจากที่ซ่อน
จากนั้นเธอก็บอกกับพระเอกว่าจะไปบอกเรื่องแผนการชั่วที่องค์ชายสามคิดทำให้พ่อเธอรู้ซึ่งเขาก็เห็นด้วยทำให้พ่อของนางเอกรู้สึกสงสัยว่าเธอไปรู้ข่าวมาจากไหนก่อนจะนึกทบทวนเรื่องราวต่างๆได้ว่าลูกสาวของตนกับองค์รัชทายาทช่วงนี้มักสนิทกันเป็นพิเศษแถมครั้งก่อนเธอยังออกนอกหน้าช่วยแก้ตัวให้เขาอีกจึงเดาได้ว่าลูกสาวตนต้องมีใจชอบพระเอกแล้วแน่ๆจึงยิ่งส่งเสริมให้เธอตามจีบเขาทันทีอย่าได้รอช้าและไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามพร้อมที่จะซัพพอร์ตด้วยทำให้นางเอกซึ้งใจตาเท่าของเธอมาก3 วันต่อมาพระเอกจับสายลับคนหนึ่งได้ซึ่งกำลังจะหนีข้ามชายแดนไปเขาจึงชวนนางเอกไปดูการสอบสวนที่คุกใต้ดินด้วยสายลับคนนั้นจึงเล่าความโหดเหี้ยมทารุณของพระเอกให้เธอฟังว่าเขาไม่ได้ใจดีใส่ซื่อเหมือนหน้าตาของเขาและกระโดดพุ่งเข้ามาเพื่อจะทำร้ายเธอพระเอกจึงจัดการปิดชีพสายลับคนนี้ทันทีทำให้นางเอกทั้งตกใจและรู้สึกสะอิดสะเอียนเพราะคราบเลือดเปื้อนกระเด็นเต็มเธอไปหมดอยากจะอาเจียนออกมาจึงวิ่งหนีออกไปซึ่งทุกอย่างล้วนเป็นแผนของพระเอกที่ต้องการจะทดสอบดูเธอเท่านั้นว่าหากรู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาทั้งโหดร้ายและน่ากลัวเธอยังจะอยากอยู่ข้างกายเขาหรือไม่และเหตุการณ์ในวันนี้ก็ทำให้พระเอกพิษในร่างกายกำเริบคุ้มข้างขึ้นมาอีกครั้งเพราะคิดว่านางเอกได้ทอดทิ้งเขาไปแล้วแต่เมื่อนางเอกตั้งสติได้และเข้าใจว่าที่พระเอกทำลงไปทั้งหมดก็เพื่อปกป้องเธอก็แอบรู้สึกผิดขึ้นมาที่หนีเข้ามาโดยไม่ได้บอกกล่าวและตั้งใจจะไปหาเขาเช่นเดิมแต่เขากลับส่งคนมายกเลิกนัดไม่พอองค์ชายรองยังส่งสารมาทวงคำสัญญาที่เธอตกลงจะพาเขาไปเที่ยวชมทั่วเมืองอีกด้วยทำให้เธอต้องออกไปพบเขาองค์ชายรองจึงใช้โอกาสนี้ชวนเธอกลับไปที่แคว้นเป่ยกับเขาด้วยพร้อมถามว่าหากเธอไม่ใช่บุตรีของนิงออกแม่ทัพใหญ่เธอยังจะตกลงแต่งงานกับเขาหรือไม่ซึ่งเธอก็ตอบปฏิเสธเพราะว่าไม่ได้มีใจให้รวมทั้งอวยพรขอให้เขาได้เจอคนที่ถูกใจพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขาในอนาคตข้างหน้าด้วยหลังจากนั้นทั้งสองคนก็แยกย้ายกันไปวันต่อมาหวายหลิวมาตามนางเอกให้ไปพบพระเอกที่ตำหนักเพราะตั้งแต่เกิดเรื่องที่คุกลับเขาก็ไม่กินไม่นอนจนร่างกายอ่อนแอจึงอยากให้นางเอกไปช่วยดูหน่อยทำให้ทันทีที่พระเอกเห็นหน้าเธอและรู้ว่าเธอออกไปเที่ยวกับองค์ชายรองมาก็รู้สึกหึงจึงดึงเธอเข้ามากอดเอาไว้แน่นพร้อมขอให้เธออยู่ข้างกายเขาอย่าไปจากเขาได้ไหมทำให้นางเอกทั้งรู้สึกสงสารเอ็นดูและชอบใจด้วยที่แม้เขาจะโหดเหี้ยมกับคนอื่นแต่กับเธอนั้นเขาอ่อนโยนและเอาใจสุดๆจึงตอบตกลงว่าจะอยู่ข้างกายเขาตลอดไปตราบเท่าที่เธอสามารถทำได้จากนั้นทั้งสองคนก็กอดกันหลับไปเมื่อทั้งสองคนตื่นขึ้นมาพระเอกที่สติกลับมาเต็มตัวแล้วจึงถามเรื่องที่เขาสงสัยแคลงใจมาตลอดว่าทำไมวันนั้นเธอถึงหนีเขาไปไม่บอกกล่าวอะไรสักคำนางเอกจึงบอกว่าเพราะเธอไม่เคยเห็นเหตุการณ์น้องเลือดมาก่อนจึงรู้สึกผะอืดผะอมแต่ไม่ได้กลัวเขาเพราะหากกลัวเธอคงไม่กล้ามาหาเขาตั้งแต่วันที่โดนเขาจับกัดคอแล้วรวมทั้งยืนยันให้เขารู้ว่าเธอไม่ได้ชอบหรือมีใจให้องค์ชายรองด้วยก่อนจะเอาตั๊กแตนสารที่เธอซื้อมาจากเดินเที่ยวตลาดเมื่อวานมาให้เพื่อง้อทำให้เขาดีใจมากก่อนจะบอกกับเธอว่าอีก2 วันข้างหน้าจะมีงานล่าสัตว์จะพาเธอไปฝึกขี่ม้าด้วยทำให้นางเอกนึกขึ้นมาได้ว่าตามนิยายเหตุการณ์นี้พระเอกจะถูกลอบสังหารจากนั้นก็ล้มป่วยและจากไปจึงรู้สึกกังวลและกลุ้มใจมากเพราะไม่รู้จะแก้ไขเรื่องนี้ยังไงจึงเอาแต่บ่นอยู่คนเดียวจนพ่อบังเอิญผ่านมาเห็นจึงแกล้งบอกว่าเธอไม่กล้าไปงานล่าสัตว์ตามคำเชิญพระเอกเพราะกลัวทำขายหน้าตระกูลพ่อของเธอจึงมอบความกล้าให้เป็นถึงลูกสาวของแม่ทัพใหญ่มีอะไรต้องกลัวกันและไล่ลูกตัวเองให้ไปหาพระเอกด้วยนางเอกจึงต้องยอมไปและกำชับกับสาวใช้ไว้ว่าหาก1 ชั่วยามเธอยังไม่กลับมาให้ไปตามพ่อของเธอทันทีโดยให้อ้างว่าเธอขอความช่วยเหลือเมื่อนางเอกเดินเข้าไปในยังลานล่าสัตว์องค์ชาย3ก็ตกตะลึงในความงามของเธอทันทีเพราะวันนี้เธอแต่งตัวมาจัดเต็มทำให้คุณหนูหลินไม่พอใจมากองค์หญิง4จึงว่านางเอกเป็นหญิงชั่วร้ายที่ก่อนหน้านี้รักองค์ชาย3พี่ชายของตนหัวปักหัวปั๊มแต่ตอนนี้กลับมายั่วยวนชายอื่นทำให้องค์ชาย3ได้ยินก็รู้สึกไม่พอใจจึงเงื้อธนูขึ้นเล็งไปที่นางเอกทันทีเพื่อนนักเขียนนางเอกที่เห็นเหตุการณ์อยู่จึงรีบตะโกนบอกให้เธอรู้ทำให้ลูกธนูยิงถูกมงกุฎน้อยบนผมเธอแทนนางเอกจึงโกรธมากจึงเดินเข้ามาใกล้แล้วใช้เส้ที่เธอพกมาด้วยฟาดแขนขององค์ชาย3จนได้รับบาดเจ็บทำให้เขาจะเอาเรื่องเธอแต่เธอก็ไม่กลัวตอนนี้มีแต่ต้องตาต่อตาฟันต่อฟันกันเท่านั้นถึงจะเอาคืนกับพวกคนเลวได้อย่างสาสมจากนั้นพระเอกก็เดินออกมาเพื่อยุติเหตุการณ์ทุกอย่างซึ่งความจริงแล้วเขาเห็นทุกอย่างมาตั้งแต่ต้นแล้วแต่ปล่อยให้นางเอกจัดการไปก่อนแล้วค่อยตามออกมาช่วยและพาเธอออกไปฝึกขี่ม้าพร้อมกำชับว่า
ต่อไปถ้าเจอเรื่องแบบวันนี้อีกก็ให้จัดการได้เลยถ้าหากสู้ไม่ได้ก็ค่อยเรียกเขาและมงกุฎทองของเธอที่เสียหายในวันนี้เขาก็จะซื้อใหม่ให้ด้วยทำให้เธอพอใจมากเมื่อพระเอกกับนางเอกเดินเข้าป่าลึกไปเรื่อยๆนางเอกก็ยิ่งรู้สึกกังวลใจว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นจากนั้นไม่นานนักฆ่ากลุ่มหนึ่งก็โผล่ออกมาเล่นงานพวกเขาและอาศัยจังหวะที่พระเอกเผลอจะยิงธนูใส่นางเอกเห็นเข้าพอดีจึงวิ่งเข้าไปขวางเอาไว้ทำให้เธอโดนลูกธนูเต็มๆและสลบไปพอดีกับพ่อนางเอกนำกำลังคนมาสมทบตามที่เธอกำชับสาวใช้เอาไว้มาได้ทันเวลาจึงสามารถจับพวกนักฆ่าได้แต่ทุกคนล้วนปิดชีพตัวเองไปจนหมดเพื่อไม่ให้ถูกสอบสวนจากนั้นทุกคนก็รีบพานางเอกไปรักษาตัวทันทีแต่โชคดีที่ลูกธนูไม่มียาพิษแต่กลับถูกทาด้วยยาสมุนไพรหลายตัวที่จะทำให้คนที่ได้รับมันเข้าไปตกอยู่ในห้วงฝันซึ่งต้องใช้เวลาในการรักษาและที่สำคัญไปกว่านั้นนางเอกยังบังเอิญเก็บสมุนไพรหายากชนิดหนึ่งมาด้วยซึ่งเป็นสมุนไพรหายากที่สามารถนำมาสกัดเป็นยารักษาอาการโดนพิษของพระเอกได้ทำให้พระเอกนึกถึงคำพูดของอาจารย์ว่าคนที่ชะตาที่คิดเอาไว้สำหรับเขากำลังจะมาเขาจึงคิดว่าคนนั้นน่าจะเป็นนางเอกเมื่อฮองเต้ทราบเรื่องการลอบปลงพระชนองค์รัชทายาททุกคนก็ถูกเรียกเข้าวังด่วนคนที่ถูกสงสัยเป็นคนแรกคือพ่อนางเอกเพราะสามารถพาคนเข้าไปช่วยได้ทันเวลาเหมือนรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเขาจึงรีบบอกว่าเพราะนางเอกส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจึงตามไปได้ทันและบังเอิญได้ช่วยพระเอกไปด้วยก่อนจะนำป้ายหยกที่ได้มาจากนักฆ่ามามอบให้ฮองเต้ซึ่งเป็นป้ายประจำตัวขององค์ชายสามทำให้เขาตกใจมากและตื่นตระหนกจึงรีบปฏิเสธทันทีว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอนขอให้ฮ่องเต้ตรวจสอบด้วยฮ่องเต้จึงรับปากจะให้ความเป็นธรรมกับทุกคนให้ได้และให้ทุกคนออกไปก่อนหลังจากทุกคนออกไปแล้วฮ่องเต้กลับกล่าวหาว่าทุกอย่างล้วนเป็นแผนการของพระเอกเพราะอิจฉาองค์ชายสามที่ได้เป็นลูกคนโปรดของเขาทำให้พระเอกรู้สึกน้อยใจก่อนจะบอกว่าเขาไม่มีความจำเป็นต้องเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงไม่พอนางเอกยังบาดเจ็บเกือบเอาชีวิตไม่รอดด้วยจะทำไปเพื่ออะไรกันฮ่องเต้จึงได้แต่ถอนหายใจและให้เขากลับไปพร้อมกับรับปากจะสืบเรื่องนี้อย่างเป็นกลางที่สุดหลายวันผ่านไปในที่สุดนางเอกก็ฟื้นขึ้นมาจึงถูกพ่อสวดยับที่กล้าเสี่ยงตายเพราะผู้ชายแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่ได้เขามาครอบครองจึงตำหนิที่ลูกสาวของตนชักช้าจึงคิดจะหาวิธีช่วยอีกแรงแต่คนที่จัดการยากที่สุดกลับไม่ใช่พระเอกแต่เป็นฮ่องเต้ต่างหากจึงต้องคิดเรื่องนี้ให้รอบคอบอีกทีนับตั้งแต่นางเอกได้รับบาดเจ็บพระเอกก็เที่ยวมาเยี่ยมเธออยู่ตลอดทุกคนในบ้านต่างก็รู้เห็นเป็นใจเปิดทางให้เพื่อให้ทั้งสองคนได้ใกล้ชิดกันวันเวลาผ่านไปพระเอกยังคอยแวะเวียนมาหานางเอกตลอดทำให้เธอมีความสุขมากจนกระทั่งหายดีเขาก็พาเธอไปเที่ยวชมสวนด้วยกันแต่กลับมีแขกไม่ได้รับเชิญนางหนึ่งที่หมายมั่นตั้งใจจะจับพระเอกเป็นสามีโผล่เข้ามาขัดจังหวะก่อนไว้หลิวจะตามพระเอกออกไปคุยธุระด้วยกันด้านนอกทำให้ญาติผู้น้องพระเอกได้ทีจึงประกาศตนว่าจะแย่งชิงหัวใจของเขากับนางเอกพร้อมทั้งพูดขู่นางเอกให้หวั่นใจด้วยว่าที่เขาทำดีกับเธอก็เพื่อให้ต้องการหลงรักเพราะหวังอำนาจทางทหารเท่านั้นแม้นางเอกจะแซงทำเป็นว่าเธอเองก็หวังผลประโยชน์จากเขาเช่นกันไม่ได้แคร์อะไรแต่ในใจลึกๆก็เจ็บปวดและโกรธมากเช่นกันพอปะทะคารมกับหญิงหน้าไม่อายเสร็จจึงเดินหน้าบึ้งออกไปจากสวนทันทีทำให้พระเอกที่เพิ่งกลับมางงมากว่าเกิดอะไรขึ้นจึงรีบเดินตามเธอไปเธอจึงรีบเดินหนีเขาไปจนสะดุดล้มข้อเท้าแผลงเขาจึงรีบเข้าไปอุ้มพาเธอกลับไปที่ตำหนักทันทีจากนั้นก็ช่วยนวดข้อเท้าให้ก่อนจะถามว่าญาติผู้น้องคุยอะไรกับเธอกันแน่ถึงได้โกรธไม่พอใจขนาดนี้ทั้งยังด่าว่าเขาสารเลวอีกเธอจึงบอกว่าผู้หญิงคนนั้นไม่รู้เอาข่าวมาจากไหนว่าเธอกับเขาจะเกี่ยวดองกันจึงคิดจะกำจัดเธอเพราะต้องการหวังเป็นชายาของพระเอกไม่พอยังดูหมิ่นเกียรติของเธออีกซึ่งเธอจะเอาคืนแน่และจะไม่ไว้หน้าเขาด้วยเช่นกันเขาจึงบอกว่าจะหาคำตอบมาให้เธอให้ได้แน่เพื่อให้เธอสบายใจและยิ่งไปกว่านั้นสำหรับเขาเธอคือคนที่สำคัญที่สุดทำให้นางเอกถึงหายงอนและพอใจในคำตอบก่อนจะยกเท้าให้เขานวดให้ต่อจนกระทั่งเผลอหลับไปเมื่อนางเอกหลับไปแล้วพระเอกก็กลับไปจัดการท่านตาของเขาที่กล้าปล่อยให้ญาติผู้น้องที่หมายมั่นปั้นมือจะมาให้เป็นชายาของเขาในอนาคตต่อไปห้ามมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเขาและนางเอกอีกเพราะไม่อย่างนั้นก็จะไม่ไว้หน้าอีกต่อไปเพราะในอดีตก็ทำกับเขาและแม่เอาไว้เยอะเพื่ออำนาจของตัวเองจากนั้นก็กลับไปหานางเอกเพื่อช่วยฝังเข็มรักษารอยแผลเป็นให้โดยสลักภาพดอกไม้ทับลงไปทำให้นางเอกทั้งเขินทั้งพอใจจากนั้นทั้งสองคนก็ออกไปดูดาวด้านนอกด้วยกันในที่สุดอาจารย์ของพระเอกก็สามารถพุงยาถอนพิษห่วงฝันเมาไม้ได้สำเร็จนางเอกจึงขอติดตามไปเป็นเพื่อนเขาเพื่อเข้ารับการถอนพิษด้วยจนกระทั่งการถอนพิษดำเนินการเสร็จสิ้นเธอจึงเอาขนมหวานไปให้เขากินเพื่อปลอบใจแต่หลังจากถอนพิษออกได้หมดร่างกายของพระเอกจะอยู่ในช่วงที่อ่อนแอที่สุด
จึงยังต้องพักผ่อนและบำรุงรักษาตัวคนร้ายตัวจริงซึ่งก็คือสนมซุยจึงให้องค์ชาย5ชู้รักของตนช่วยวางแผนจัดการพระเอกรีบลงมือในช่วงที่เขาอ่อนแอที่สุดในทันทีโดยวางแผนให้องค์ชาย3เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยส่งมือสังหารให้เข้าไปป้วนเปี้ยนแถวที่พักของนางเอกและให้คนส่งข่าวให้ฮ่องเต้รู้องค์ชาย3จึงนำกำลังคนรีบตามจับทันทีและหากไม่เจอมือสังหารนางเอกก็จะเสียชื่อเสียงในเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้องค์ชาย3ต้องแต่งงานกับเธอเพื่อรักษาชื่อเสียงแผนการที่สนมซุยวางไว้ก็จะสำเร็จแต่โชคดีที่ซื่อจือเข้ามาขัดขวางเอาไว้ได้ทันรวมทั้งพ่อของนางเอกด้วยแต่ถึงอย่างนั้นองค์ชาย3ก็ไม่ลดละจะบุกเข้าห้องอาบน้ำนางเอกให้ได้ทำให้ทุกคนจึงต้องให้สาวใช้นางเอกและแม่นมขององค์ชาย3เป็นคนเข้าไปตรวจสอบดูว่ามีมือสังหารแอบมาหลบซ่อนในห้องของนางเอกหรือไม่ในเมื่อไม่มีทางเลือกนางเอกจึงต้องถอดผ้าแล้วลงไปแช่ในอ่างอาบน้ำกับพระเอกจากนั้นก็ให้เขาไปซ่อนตัวเมื่อแม่นมเข้ามาตรวจสอบไม่เจอความผิดปกติก็กลับไปรายงานองค์ชาย3ทำให้เขารู้สึกผิดหวังที่แผนชั่วที่คิดมาไม่สมหวังต้องล่าถอยกลับไปเมื่อทุกคนออกไปหมดแล้วพระเอกก็ออกจากที่ซ่อนมาลงอ่างกับเธอและหยอกเย้าเธอเล่นหลังจากเล่นน้ำด้วยกันจนพอใจเขาก็ขอเธอแต่งงานนางเอกจึงขอคำมั่นสัญญาจากเขาว่าเธอจะเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวของเขาตลอดไปเขาจึงมอบคำมั่นให้เธออย่างไม่ลังเลจากนั้นทั้งสองคนก็จูบกันอย่างดูดดื่มเช้าวันต่อมาฮ่องเต้เรียกพ่อของนางเอกไปเล่นหมากรุกเป็นเพื่อนเพื่อหารือเรื่องคู่ครองของนางเอกว่าเขามีใครในใจไว้บ้างหรือไม่รวมทั้งเสนอองค์ชาย3ให้เป็นตัวเลือกด้วยพ่อของนางเอกที่รู้ทันว่าองค์ชาย3ต้องการแต่งงานกับนางเอกเพราะหวังอำนาจทางทหารจึงไม่ยอมหลงกลง่ายๆจึงบอกปฏิเสธไปว่าองค์ชาย3ไม่เหมาะอย่างอ้อมๆนางเอกและเขานั้นดูไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่ก่อนจะพูดต่อว่าแต่เท่าที่เขาสังเกตเห็นในช่วงนี้นางเอกดูจะมีใจให้พระเอกตั้งแต่ตอนรับลูกธนูแทนเขาแล้วพร้อมขอให้ฮ่องเต้พิจารณาตามสมควรทำให้ฮ่องเต้พูดไม่ออกเพราะตามไม่ทันแผนการของพ่อนางเอกส่วนด้านนางเอกหลังจากองค์ชาย3หวังจะทำลายชื่อเสียงของเธอจึงคิดจะเอาคืนโดยการให้เพื่อนนักเขียนช่วยแต่งเรื่องก็สซิประหว่างเขากับคุณหนูหลินให้เพื่อเล่นงานให้พวกเขานั่งไม่ติดจนสนมซุยต้องเรียกนางเอกเข้าไปพบเพื่อแซงถามไถ่อาการป่วยครั้งก่อนพร้อมถามถึงชายในดวงใจของเธอด้วยนางเอกจึงแกล้งทำเขินกลบเกลื่อนสนมซุยจึงเสนอว่าองค์ชาย3ดูเป็นยังไงบ้างเธอจึงบอกว่าเขามีคนในดวงใจแล้วซึ่งตอนนี้ทั่วทั้งเมืองต่างรู้เรื่องของเขากับคุณหนูหลินแล้วคงไม่กล้าเข้าไปขัดขวางทำให้สนมซุยรู้สึกเสียหน้ามากจึงแกล้งว่าปวดหัวขอไปพักผ่อนก่อนวันหลังค่อยคุยกันใหม่เมื่อองค์ชาย3เข้ามาพบนางก็ต่อว่าเขาทันทีที่มีตาหามีแววไม่เพราะคนที่จะช่วยให้เขามีอำนาจได้คือนางเอกเท่านั้นหากชอบคุณหนูหลินจริงก็ให้รีบแต่งนางเป็นอนุซะทำให้เมื่อคุณหนูหลินรู้เรื่องก็แค้นใจมากเพราะหมายปองตำแหน่งชายาเอกมาตลอดแต่ก็แกล้งแอบแบลใส่ซื่อว่าไม่เป็นไรไม่ว่าสถานะอะไรขอแค่ได้อยู่กับชายที่ตนรักก็พอใจต่อมาไม่นานชายแดนก็เกิดความวุ่นวายพ่อนางเอกจึงต้องออกไปปราบปรามทำให้เธอจึงต้องรับผิดชอบดูแลคนในจวนจึงพาสาวใช้ออกไปดูผ้าเพื่อสั่งตัดชุดใหม่ให้ทุกคนในวันปีใหม่เมื่อสาวใช้เผลอคุณนูลินจึงเข้ามาทักนางเอกชวนเธอคุยจากนั้นก็สาดยาสลบใส่แล้วให้คนมาลักพาตัวนางเอกไปเพราะแค้นใจที่องค์ชาย3คิดจะแต่งเธอเป็นชายาเอกจึงคิดจะทำให้นางเอกเสียเกียรติถูกย่ำยีแต่โชคดีที่สาวใช้เมื่อกลับมาไม่เห็นเจ้านายตนเองจึงรีบให้คนไปแจ้งข่าวพระเอกทันทีเขาจึงสามารถติดตามไปช่วยเธอได้ทันเวลาแต่นางเอกก็เสียขวัญกับเรื่องนี้ไปมากเพราะเธอถูกวางยาทำให้ขยับตัวไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลือปกป้องตัวเองก็ไม่ได้จนเกือบถูกย่ำยีพระเอกจึงต้องคอยปลอบใจเธออยู่ข้างๆพร้อมบอกเธอว่าสำหรับเขาชีวิตเธอสำคัญที่สุดทำให้เธอร้องไห้โฮออกมาเพราะซึ้งใจหลังจากเหตุการณ์นี้หวายหลิวก็ถูกลงโทษอย่างหนักเพราะทำงานผิดพลาดทำให้นางเอกเกือบตกอยู่ในอันตรายเพราะพระเอกให้เขาคอยแอบติดตามดูแลเธอตลอดจึงต้องรับโทษโบยอย่างหนักทำให้ซื่อจือรู้สึกปวดใจที่เห็นสหายสนิทอีกคนถูกลงโทษอย่างหนักโดยไม่มีความปราณีจากพระเอกแม้แต่น้อยแต่ถึงอย่างนั้นหวายหลิวก็ยังจงรักภักดีกับพระเอกเสมอหลังรับโทษเสร็จพระเอกก็เอายามาให้เขาทาแผลและพากลับไปพักผ่อนพร้อมกำชับว่าที่เขาต้องลงโทษก็เพราะต้องรักษากฎแม้เขาจะเป็นทั้งองครักษ์และสหายแต่หากทำผิดก็ไม่มีข้อแม้เพื่อให้เป็นตัวอย่างและขอให้หวายหลิวมองนางเอกเป็นคนที่ต้องปกป้องดูแลเช่นกันเพราะเธอคือผู้หญิงที่เขารักหวายหลิวจึงเข้าใจ
จากนั้นพระเอกก็ไปหานางเอกที่ห้องที่ตอนนี้กลับมาร่าเริงเหมือนเดิมแล้วเธอจึงบอกเขาว่าอยากเอาคืนคุณหนูหลิวที่กล้าลอบเล่นงานตนเองเพื่อสั่งสอนพระเอกจึงอาสาช่วยจัดการให้อีกแรงโดยให้คนไปจับตัวนางมาขังเอาไว้ในคุกลับ 2-3 วันจากนั้นก็ให้คนจับนางใส่กระสอบไปปล่อยไว้กลางตลาดพร้อมปล่อยข่าวลือไปทั่วเมืองทำให้คุณหนูหลินถูกเข้าใจผิดว่านางถูกคนลักพาตัวไปหลายวันแถมกลับมาสภาพยับเยินคงไม่ได้ถูกย่ำยีไปแล้วหรอกนะทำให้นางทั้งอับอายและเสียใจไม่พอเมื่อองค์ชาย3รู้ข่าวยังรู้สึกเคลือบแคลงในตัวนางด้วยเพราะข่าวลือที่เกิดขึ้นทำให้คุณหนูลินไม่กล้าบอกความจริงกับเขาไปว่าถูกเอาคืนเพราะเล่นงานนางเอกก่อนจึงได้แต่ตีหน้าเศร้าให้เขาเชื่อเธอว่าไม่เคยตกเป็นของใครองค์ชาย3จึงหลงใจอ่อนก่อนจะถูกเธอวางยาสลบและจับเขาทำสามีทันทีเพื่อใช้เป็นข้ออ้างในการผูกมัดเขาให้รีบแต่งงานกับตัวเองอย่างเป็นทางการสักทีวันต่อมาเขาจึงไปขอให้สนมซุยช่วยขอพระราชทานสมรสกับคุณหนูลินให้เพราะอยากรับผิดชอบนางแต่กลับถูกปฏิเสธมาทันทีพร้อมถูกต่อว่ามาอย่างหนักทั้งที่มีงานใหญ่รออยู่แต่กลับทำอะไรไร้การยั้งคิดเพราะคุณหนูตระกูลลินไม่สามารถช่วยส่งเสริมให้เขาเป็นใหญ่เป็นโตได้ทำให้องค์ชาย3จึงต้องเชื่อสนมซุยป้าของเขาเพราะต้องการอำนาจมากกว่าจึงส่งจดหมายขอห่างกับคุณหนูลินชั่วคราวทำให้นางเสียใจมากเพราะถูกทั้งที่บ้านไล่ออกจากตระกูลที่ทำเรื่องเสื่อมเสียองค์ชาย3ก็ยังเลือกจะเฉยชาอีกทำให้นางต้องก้มหน้ายอมรับผลการกระทำของตัวเองแต่โดยดีหลายวันผ่านไปนางเอกได้รับจดหมายจากบ้านเกิดว่าท่านย่าล้มป่วยจึงเดินทางกลับไปเยี่ยมทันทีพระเอกจึงให้วายหลิวหมอหลวงเดินทางไปเป็นเพื่อนด้วยเมื่อนางเอกกลับไปถึงบ้านเกิดและได้คอยอยู่ดูแลย่าเธอก็สังเกตเห็นความผิดปกติในจวนได้ว่าทุกคนต่างเริ่มล้มป่วยจึงรีบหาสาเหตุต้นตอของโรคทันทีจนได้รู้ว่าเป็นโรคระบาดจึงสั่งให้ปิดเมืองและห้ามคนเดินทางออกนอกเมืองเด็ดขาดเพื่อควบคุมโรคเอาไว้จากนั้นเธอก็ให้คนส่งข่าวไปที่เมืองหลวงแต่การติดต่อนั้นจู่ๆก็เริ่มลำบากและทุกอย่างดูลงล็อกไปหมดเพราะพ่อของเธอต้องออกไปรบที่ชายแดนจึงคิดว่าเรื่องนี้ต้องมีคนอยู่เบื้องหลังแน่จากนั้นไม่นานผู้คนก็เริ่มก่อจลาจลเพราะมีคนคอยยุยงอยู่เบื้องหลังนางเอกจึงจับคนนั้นมาและประหารต่อหน้าทุกคนหากใครกล้ายุยงก่อความวุ่นวายและออกนอกเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตในช่วงนี้ก็จะประหารทันทีทำให้ทุกคนถึงอยู่ในความสงบส่วนพระเอกหลังจากรู้ข่าวว่าบ้านเกิดของนางเอกเกิดโรคระบาดทั้งยังถูกปิดเมืองจึงขออาสากับฮ่องเต้เพื่อไปช่วยเหลือทันทีเมื่อได้รับอนุญาตก็รีบเดินทางทำให้สามารถช่วยเหลือนางเอกได้ยามคับขันได้ทันเวลาเพราะมีมือสังหารกลุ่มหนึ่งอาศัยช่วงเวลานี้จะเอาชีวิตเธอหลังจากจัดการเรื่องทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทางได้นางเอกก็ได้ปรึกษากับพระเอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่าจะมีคนวางแผนเพื่อให้พวกเขาเกิดความแตกแยกกันแน่ๆเพราะหากเกิดเรื่องอะไรกับเธอที่นี่ในระหว่างที่พ่อของเธอออกไปรบเขาก็คงจะไม่ให้อภัยพระเอกและไม่สนับสนุนอีกต่อไปพระเอกจึงบอกว่าเขาให้คนสืบเรื่องทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วซึ่งเหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งแต่วันล่าสัตว์ล้วนเป็นฝีมือขององค์ชาย5ไม่พอหลังจากนั้นไม่นานหวายหลิวก็สามารถสืบต้นตอของโรคระบาดได้ที่สำคัญเหตุการณ์ยังเหมือนกับโรคระบาดเมื่อ10 ปีก่อนที่เกิดขึ้นในวังหลังและเป็นเหตุให้นางกำนันหลายคนเสียชีวิตซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีแม่ขององค์ชาย5ด้วยทำให้พระเอกพอจะเดาได้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคอยบงการเรื่องทุกอย่างตัวจริงเป็นใครจึงรีบเดินทางกลับวังหลวงทันทีนางเอกจึงขอติดตามเขากลับไปด้วยเพราะเป็นห่วงแต่พวกเขาก็ไปถึงช้านิดเดียวเพราะองค์ชาย5เมื่อรู้ความจริงทุกอย่างว่าสนมซุยวางแผนสร้างโรคระบาดเพื่อฆ่าชีวิตแม่แท้ๆของเขาเพราะต้องการให้เขาไร้ที่พึ่งจะได้ใช้เป็นเครื่องมือของนางเขาก็แค้นใจมากที่ผ่านมานางล้วนหลอกเขาจึงลงมือปลิดชีพนางทันทีพระเอกจึงไม่สามารถจับตัวนางเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้ไม่พอองค์ชาย5ยังปลิดชีพตนเองตามนางไปด้วยอีกคนแต่ก่อนสิ้นใจเขาก็ได้สารภาพเรื่องทุกอย่างให้พระเอกฟังทั้งหมดจากนั้นพระเอกกับนางเอกก็กลับไปจัดการเรื่องโรคระบาดต่อจนในที่สุดหมอก็สามารถสกัดยารักษาได้สำเร็จและนำไปแจกจ่ายให้เหล่าชาวบ้านจนในที่สุดทุกคนก็หายดีภารกิจในครั้งนี้จึงผ่านไปได้ด้วยดีทำให้องค์ชาย3ต้องรีบดำเนินแผนการต่อไปทันทีเพราะตอนนี้คนที่คอยช่วยเขาอยู่เบื้องหลังก็ไม่มีแล้วจึงให้คนวางยาฮ่องเต้เพื่อให้เขาล้มป่วยและส่งมือสังหารไปรอบเล่นงานพระเอกในตอนดึกแต่วายลิวกับซื่อจือช่วยกันสกัดเอาไว้ได้ทำให้องค์ชาย3จึงก่อกบฏขึ้นบีบบังคับให้ฮ่องเต้สละราชบัลลังก์ให้ตนทันทีพระเอกจึงเข้าวังเพียงลำพังเพราะเป็นห่วงนางเอกจะถูกใช้เล่นงานเป็นจุดอ่อนของเขาโดยให้วายเหลียวและซื่อจือคอยคุ้มกันเธอเอาไว้ทำให้เมื่อเธอรู้เรื่องจึงวางแผนหลอกหูหญิงของขุนนางที่สนับสนุนองค์ชาย3ว่าให้มางานเลี้ยงชมสวนกับเธอจากนั้นก็จับไว้เป็นตัวประกันก่อนจะส่งคนให้เข้าไปในวังเพื่อขู่พวกขุนนางโฉดหากกล้าไม่สนับสนุนพระเอกก็จะจัดการหูหญิงของพวกเขาและคนในครอบครัวแน่
ไม่พอพ่อนางเอกยังพาทหารกลับมาจากชายแดนได้ทันเวลาเพื่อมาช่วยปราบกบฏได้อีกทำให้แผนการขององค์ชายสามจึงล้มเหลวไม่เป็นท่าแพ้ยับเยินทำให้เขาถูกปลดออกจากตำแหน่งและถูกเนรเทศออกไปอยู่ชายแดนเขาจึงอาละวาดที่ทุกอย่างพังไปหมดคุณหนูหลินที่รู้ข่าวจึงรีบไปให้กำลังใจเขาและขอติดตามเขาไปด้วยทำให้เขายิ่งโกรธแค้นโทษที่ว่าทุกอย่างเป็นแบบนี้ก็เพราะนางหากไม่มีนางเข้ามาในชีวิตของเขานางเอกก็คงจะยังรักเขาอยู่และคงจะได้แต่งงานกันอำนาจที่เขาใฝ่ฝันก็จะเป็นจริงและจะฆ่าชีวิตนางด้วยทำให้นางเสียใจมากจึงขอให้เขากอดตนเป็นครั้งสุดท้ายจากนั้นก็เลือกปิดชีพเขาในอ้อมกอดของตนและปิดชีพตนตามไปด้วยความเสียใจหลังจากเรื่องทุกอย่างจบลงพระเอกกับนางเอกก็ได้ร่วมฉลองปีใหม่กับครอบครัวของเธออย่างอบอุ่นและมีความสุขจากนั้นทั้งสองคนก็ไปนั่งชมดาวตอนกลางคืนด้วยกันพร้อมให้คำมั่นสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างกันไปชั่วนิรันดร์และแล้วนิยายเรื่องนี้ก็ได้จบลงอย่างสวยงามขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันสวัสดีค่ะ